โอเคนะครับมีเสริมอีกนิดนึงนะครับผมทำเครื่องทดสอบโหลดเซลล์ไว้นะครับก็เวลาเรามาเสียบมุดเราอยากว่าบอร์ดเราเสียไหมโหลดเซลล์เราเสียไหมสังเกตดูค่านะครับผมก็ลองปรับนะครับมันปรับได้นะครับตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนตามไปนะครับก็คือใช้ได้ทั้งน้ำหนักแล้วก็แรงเบรกนะครับก็อันนี้เรารู้เลยว่าเสียไม่เสียนะครับบอร์ดแอมพลิฟายเราเสียไหมนะครับก็ปรับทดสอบดูได้นะครับเอาไว้ทดสอบบอร์ดนะครับถ้าใครอยากได้ก็โทรมาถามนะครับหรือไลน์มาถามนะครับผมจะให้เซอร์กิตไปนะครับ